Hello pretty people เพื่อเป็นการฉลองเทศกาลฮาโลวีนวันนี้นะคะ Pretty Politics ก็เลยขอเสนอเรื่องราวของการล่าแม่มดและความเป็นการเมืองเรื่องเพศของมันเนาะทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะคำว่า witch hunt ใช่ไหมการล่าแม่มดเนี่ยดั้งเดิมมาหมายถึงการค้นหาจับกุมลงโทษคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดหรือว่าคนที่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับ witchcraft ใช่ไหมคะหรือภาษาไทยก็คือคุณไสยของดำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วยุคคลาสสิกของการล่าแม่มดเนี่ยก็เกิดขึ้นในยุโรปแล้วก็อเมริกาในช่วงยุคบุกเบิกของอเมริกาซึ่งก็จะอยู่ในราวๆปี1450ถึง1750แปลว่าไอ้ช่วงเวลาการล่าแม่มดเนี่ยนะยาวนานถึง300ปีเลยทีเดียวนะแล้วก็หลังจากที่ไอ้ช่วงเวลาการล่าแม่มดเนี่ย witch hunt เนี่ยสิ้นสุดลงไปนักบริษัทเขาก็ประเมินว่ามีคนที่ตกเป็นเหยื่อนะแล้วก็ถูกฆ่าเพราะว่าการที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยถึงเกือบ 60,000 คนเลยทีเดียวซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกเนาะว่าเพื่อเป็นการฉลองเทศกาลฮาโลวีนนะเราก็เลยวันนี้จะมาแต่งหน้าลุคนี้ใช่ไหมแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการล่าแม่มดไปด้วยนะแล้วก็ดูว่าประวัติศาสตร์ของมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นการเมืองยังไงใช่ไหมคะลองไปฟังกันดูเนาะ let's go วันนี้ขอเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบ voice over ดูเนาะเริ่มจากขึ้นโครงก่อนเลยเนาะด้วย eyeliner วันนี้เราอยากจะให้เป็นเหมือนผีแล้วก็ใส่หน้ากากคนใช่ปะเราก็เลยเริ่มร่างหน้ากากก่อนเลยโดยเอาเป็นเส้นบางๆเนาะเบาๆมือก่อนค่อยๆร่างไปนะคะทีนี้ระหว่างร่างโครงเนี่ยเราก็มาพูดถึงเหตุการณ์ล่าแม่มดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกก็คือ Salem's Witch Trial ที่เกิดขึ้นใน Massachusetts นะคะในปี1692โครงร่างประมาณนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเด็กสาว2คนในหมู่บ้านเนี่ยเกิดอาการชักเกร็งแล้วก็มีอาการอะไรก็ไม่รู้ประหลาดแบบบ่อยมากเนาะมีอาการแปลกๆต่างๆตามมาอีกหลายอย่างทีนี้หมอประจำหมู่บ้านเนี่ยก็บอกว่าเด็กสาว2คนนี้เนี่ยถูกของเข้าต่อมาก็มีชาวบ้านอีกหลายคนมีอาการคล้ายๆกันตามมาตอนนี้ลงคุชชั่นเนาะคุชชั่นที่ขาวกว่าหน้าหน่อยเราก็จะมาลงหน้าที่เป็นฝั่งผีส่วนหน้าที่เป็นฝั่งคนก็จะเอาแป้งที่พอดีกับสีผิวมาลงเนาะอย่างไรก็ดีเนี่ยเมื่อมันมีคนอีกหลายคนที่มีอาการแปลกๆตามมาใช่ไหมคะคนในหมู่บ้านก็เลยรวมตัวกันออกค้นหาแล้วก็เริ่มมีการฆ่าประหารคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดโดยการที่ประหารในครั้งนี้เนี่ยก็มีทั้งทุบด้วยก้อนหินบ้างแขวนคอบ้างเผาทั้งเป็นบ้างหรือบางคนก็ถูกขังไว้จนตายในคุกเลยเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจบลงก็คืออีก1 ปีต่อมาเลยนะนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีคนที่เสียชีวิตโดยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยทั้งหมด19 คนเก็บงานลงแป้งฝั่งหน้าคนหน่อยประมาณนี้เนาะพยายามเกลี่ยให้มันเนียนๆแล้วก็เขียนคิ้วกันเขียนคิ้วเนาะเขียนคิ้วนะคะภายหลังเนี่ยเมื่อการแพทย์มันพัฒนามากขึ้นเทคโนโลยีต่างๆมีมากขึ้นเนี่ยหมอแล้วก็นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็กลับมาดูที่คดีเจ้า Salem Witch Trial อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงความเห็นว่าไอ้เจ้าอาการโดนของชาวบ้านเนี่ยนะที่หมอบอกเนี่ยมันเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในข้าวไรเนาะเวลาที่มันมีฤดูหนาวจัดๆแล้วก็มีฝนในฤดูใบไม้ผลิซึ่งเจ้าเชื้อราเนี้ยก็จะก่อให้เกิดภาวะที่เกิดการหดตัวของหลอดเลือดแดงส่วนปลายหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ergotism โดยคนที่กินอาหารที่มีเชื้อรานี้เข้าไปเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่าข้าวไรก็ขนมปังที่เป็นไรเนาะไรเบรดอย่างนี้ก็จะมีอาการชักเกร็งกล้ามเนื้อเป็นตะคริวรู้สึก out of place นะบางทีก็มีความรู้สึกว่ามีอะไรคลานอยู่ใต้ผิวหนังทีนี้เราเพิ่งหยิบบอนเซอร์มานะคะจะมาร่างโครงของหน้าฝั่งที่เป็นผีซะหน่อยเนาะอันนี้ก็เริ่มร่างโครงก่อนจากโครงโหนกแก้มนะคะเห็นไหมเขียนให้มันเป็นเส้นเลยเนาะเป็นเส้นจากตรงหูนะมาที่ขอบปากนะคะเบ้าตาด้วยทำเบ้าตาให้มันลึกๆเข้าไว้นะบางทีเนี่ยคนที่เป็น ergotism เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามีอะไรคลานอยู่ใต้ผิวหนังแล้วในเคสที่หนักมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการภาวะหลอนจากการขาดเลือด
ที่มันเมื่อรุนแรงไปเรื่อยๆเนื้อเยื่อส่วนปลายประสาทก็อาจจะตายได้ในที่สุดเลยเนาะเติมตรงคิ้วแล้วก็ไหลดังคือพูดง่ายๆว่าเป็นการสร้างคอนทัวร์หน้าแบบว่าเอ็กซ์ตรีมเลยนะเห็นไหมอันนี้พยายามแบบว่างัดส่วนที่เราอยากให้มันเป็นเงาเนี่ยให้เห็นได้มากที่สุดนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโครงกรอบหน้าก็จะเห็นว่าใช้บรอนเซอร์สีที่มันอมเทาเล็กน้อยนะคะทำโครงแล้วก็หันมาขัดเบ้าฝั่งที่เป็นหน้าคนด้วยนะแต่ว่าอาจจะเบาๆมือหน่อยไม่หนักมือเท่าฝั่งที่เป็นหน้าผีนะคะแล้วนี่ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Salem's Witch Hunt เนาะซึ่งได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของการล่าแม่มดเท่านั้นนะแต่แล้วการล่าแม่มดเนี่ยมันกลายมาเป็นการเมืองหรือว่ากลายมาเกี่ยวข้องกับการเมืองเรื่องเพศได้ยังไงใช่ไหมทีนี้ก่อนจะไปถึงจุดนั้นจะเอาสีดำอมเทานะมาย้ำตรงคอนทัวร์ที่เราทำโครงไว้ใส่ไปเลยจ้ะไม่ต้องยั้งนะเพราะเราร่างโครงไว้แล้วก็เติมในจุดที่เราได้ร่างไว้นะอย่างตรงนี้ก็ลงแก้มตรงคอนทัวร์ให้มันชัดขึ้นโหเห็นไหมตอบลงอย่างเห็นได้ชัดแต่มันจะดูแบบน่ากลัวนิดนึงนะดูแบบเลอะๆเปื้อนๆนิดนึงแต่ว่า trust the process นะคะทุกคนไปต่อเราจะต้องไปต่อเอาแปลงอันนี้ก็เอาแปลงหัวเล็กมาเติมตรงลูกตาหน่อยอันนี้ก็ถมดำนั่นแหละเป็นการถมดำนั่นเองเติมเข้าไปค่ะทีนี้อย่างที่ถามเนาะคำถามที่โพสต์ไปตะกี้ก็คือว่าแล้วมันกลายมาเป็นการเมืองได้ยังไงการเมืองเรื่องเพศได้ยังไงใช่ไหมง่ายๆเลยลอจิกง่ายๆก็คือเหยื่อที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยมันก็มักจะเป็นผู้หญิงถูกปะแล้วหนำซ้ำพวกหมอผีหมอศาสนาหรือเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตัดสินว่าใครเป็นแม่มดแล้วควรจะลงโทษคนนั้นอย่างไรเนี่ยก็ดันเป็นผู้ชายซะอีกซะส่วนใหญ่แค่นี้ก็การเมืองละปะใช่ไหมนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่าคริสติน่า เลอร์เนอร์เนี่ยเขาก็พบว่า 80% ของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดในยุโรปเนี่ยช่วงศตวรรษที่ 16-17 คือผู้หญิงแล้วถ้าเราดูถึงโซนรัสเซียนี่ตัวเลขยิ่งสูงกว่านี้อีกเกือบ 100% เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ด้วยตรรกะพื้นฐานของเรื่องการล่าแม่มดเนี่ยก็เป็นการเมืองเรื่องเพศแล้วนะหันมาเติมปลายจมูกกันนิดนึงฝั่งที่เป็นหน้าผีนะคะเติมให้มันดูแบบลึกเข้าไปประมาณนี้ก็คือถมดำปลายจมูกฝั่งข้างผีไปเลยนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าใครมีสีดำที่มันเป็นสีที่ใช้แต่งหน้าเอฟเฟกต์แบบ professional grade อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เลยนะแต่ว่าเราเลือกหยิบอันที่มันมีที่บ้านดีกว่านะทีนี้เอาอายไลเนอร์มานะคะเขียนเส้นขอบปากฝั่งหน้าผีอีกแล้วbless you นะคะเติมแล้วก็เติมขอบปากให้มันแบบเหมือนฉีกออกไปข้างนอกเพิ่มอีกนิดนึงทำเป็นเงาแบบนี้เนาะโดยนักประวัติศาสตร์เนี่ยกลับมาเรื่องแม่มดกันต่อโดยนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ชี้ถึงตัวต้นเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะว่ามันเป็นเพราะคู่มือล่าแม่มดนี่แหละที่มีอยู่ฉบับหนึ่งที่ถือเป็นตำราระดับเทพในสมัยนั้นเลยชื่อว่า Malleus Maleficarum เนาะมันมีการเชื่อมโยงความเป็นสตรีเพศกับการใช้เวทมนต์คุณไสยอย่างชัดเจนเลยในหนังสือเล่มนี้ในตำราเล่มนี้ที่เขาเอามาใช้ตอนที่เป็นช่วงwitch hunt เนาะซึ่งนั่นแปลว่ามันเปิดโอกาสให้ตำราเล่มนี้เนี่ยถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างในการทำร้ายกดขี่ผู้หญิงที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำตัวตามคำนบจารีตของยุคสมัยนั้นเนาะหรือว่ามาจากสถานะทางสังคมที่ต่ำต้อยเช่นผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะกินเหล้าเมายาสัมมะเลเทเมามีผู้ชายหลายคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ผิดกับจารีตสมัยก่อนนะอะไรพวกเนี้ยก็จะถูกหาว่าเป็นแม่มดได้หมดเลยโอเคกลับมาย้ำโครงหน้ากันอีกนึงในเมื่อเราพอจะได้ภาพคร่าวๆแล้วเนาะว่าฝั่งไหนเป็นหน้าคนฝั่งไหนเป็นหน้าผีทีนี้เราก็เลยกลับมาเอาอายไลเนอร์เนี่ยอันเดิมที่ใช้วาดโครงแต่แรกเนี่ยก็จะลงให้หนักมือขึ้นเพราะว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์ที่ว่ามันเป็นหน้ากากใช่ไหมคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ทีนี้ขอพัก
มาแต่งฝั่งที่เป็นหน้าคนนิดนึงก็แต่งหน้าปกตินะคะเบ้าตาคัดครีสสีชมพูก่ำๆหน่อยนะคะทาที่ขอบตาล่างด้วยเนาะแล้วก็ก่อนที่จะใส่กลิตเตอร์ทากากเพชรเล็กน้อยตรงเปลือกตาหลังจากที่เราคัดครีสแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็คือแต่งหน้าเหมือน everyday look แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้คำว่าล่าแม่มดเนี่ยมันก็หายไปกับยุคล่าแม่มดใช่ไหมแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็กลับมาอีกแล้วก็กลับมามีความหมายในเชิงการเมืองร่วมสมัยในอเมริกาแล้วก็อีกหลายๆที่ในโลกเนี่ยนะในช่วงปี 1950 โดยคำนี้เนี่ยถูกใช้เพื่อหมายถึงการเดินเกมการเมืองเพื่อทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างดุเดือดนะแล้วก็ง่ายๆก็คือพยายามจะชนะ whatever it takes นะโดยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าล่าแม่มดมันถูกเริ่มใช้ในบริบทของการต่อสู้กับไอเดียแบบคอมมิวนิสต์หลังสงครามโลกครั้งที่2นะโดยที่คนที่เริ่มเอามาใช้ตอนแรกเนี่ยก็คือสสที่ชื่อว่าโจเซฟแมคคาร์ดีแล้วก็นักการเมืองอนุรักษ์นิยมอีกหลายคนที่เชื่อว่าอเมริกาเนี่ยกำลังต่อสู้กับศัตรูภายในเขียนอายไลเนอร์ฝั่งที่เป็นหน้าคนแล้วเรียบร้อยเนาะศัตรูภายในที่ว่าเนี่ยก็คือคอมมิวนิสต์ในประเทศซึ่งมันก็เลยจุดชนวนให้มีการสืบหาติดตามตัวแล้วก็ถอนรากคนที่มีแนวคิดสนับสนุนคอมมิวนิสต์เนี่ยออกไปให้สิ้นซากไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานรัฐสหภาพแรงงานอาจารย์มหาวิทยาลัยสื่อหรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยก็โดนกันหมดเลยนะตอนนี้นี่ก็คือเอาสีดำมาลงเพิ่มนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นสีที่ใช้ในแบบ everyday makeup นะมันก็เลยไม่ได้เข้มเท่าไหร่ก็เลยต้องเติมมันหน่อยแล้วก็ลง inner liner ในหน้าฝั่งผีนะคะอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของคำว่า witch hunt หรือการล่าแม่มดในบริบทการเมืองเนี่ยก็คือล่วงเลยมาจนถึงในสมัยของทรัมป์นะซึ่งก็คือเมื่อ4 ปี 5 ปีที่ผ่านมาเองนางเนี่ยก็จะใช้คำนี้บ่อยมากเนาะอะไรที่เกิดขึ้นเพื่อเปิดโปงความผิดของทรัมป์และพรรคพวกเนี่ยก็จะถูกบอกว่าเป็นการล่าแม่มดหมดรวมไปถึงเรื่อง sexual assault หรือ sexual harassment ด้วยซึ่งพอเรามองมันในบริบทของโลกสมัยใหม่ที่สังคมมันมีความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่อาจจะสะท้อนแนวคิดของฝ่ายอนุรักษ์นิยมอเมริกันเกี่ยวกับเรื่องเพศเหมือนกันนะระหว่างพูดไปก็ปัดมาสคาร่าไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อความเท่าเทียมมีมากขึ้นในสังคมเนี่ยก็มีผู้หญิงเนี่ยออกมากล่าวหาผู้ชายเนาะที่มีสถานะทางสังคมว่าคุกคามทางเพศเขาถูกไหมแทนที่ว่าจะเลือกที่จะปกปิดไว้เหมือนในอดีตเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ต้องพึ่งพาผู้ชายมากเหมือนแต่ก่อนแล้ว power dynamics มันเปลี่ยนไปนะเติมปากแดงให้กับฝั่งหน้าคนนิดนึงนะคะใดๆก็คือ power dynamics มันเปลี่ยนไปความก้าวหน้าของสตรีเพศเนี่ยบางทีมันก็เลยไปขัดแย้งกับแนวคิดดั้งเดิมของสังคมชายเป็นใหญ่เนาะว่าผู้ชายเท่านั้นสิที่จะต้องเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวไงอันนี้เติมขีดไอ้ที่ขีดตรงขมับนี่ก็คือเหมือนเส้นที่เป็นเส้นเชือกหน้ากากใช่ไหมเขาเรียกที่มันดึงหน้ากากเอาไว้ใช่ไหมให้มันมีเอฟเฟกต์เหมือนว่าอันนี้คือหน้ากากนะคะสังคมชายเป็นใหญ่ใช่ไหมที่ผู้ชายต้องเป็น breadwinner หาเลี้ยงครอบครัวดังนั้นเนี่ยฝ่ายขวาก็เลยแขวนป้ายเรียกอะไรแบบนี้ว่าเป็นการล่าแม่มดซึ่งมันก็มีนัยยะที่บอกว่าฝ่ายเขาเนี่ยถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมอยู่และนี่ก็คือทั้งหมดของหัวข้อการล่าแม่มดกับฮาโลวีนค่ะไป finish look กันเลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยว่าชอบ voice over แบบนี้หรือเปล่า I'll see you guys next time